หนูได้เวลากินผักและผลไม้แล้วค่ะวันนี้แม่ให้กินแตงกวากับมะละกอนะคะอ่ะกินเองแม่ไม่ป้อนนะลูกหนูกินเองนะคะโอเคกินเองลูกแม่ไม่ป้อนหนูกินเองนะคะคนเก่งของมาม่ากินเองนะคะจะให้แม่ป้อนค่ะหนูกินเองได้นี่ลูกหนูคนเก่งกินเองได้ไหมคะอุ๊ยคนเก่งกินเองได้ลูกกินเองได้นะคะกินสิคะกู๊ดเก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลยกินลูกเบเบ้ละกินนะคะกินค่ะเลือกกินของชอบก่อนค่ะเลือกกินมะละกอก่อนแตงกวาไว้ทีหลัง